มีคนตั้งกระทู้ถามในเว็บบอร์ดฝรั่งด้วยน้ำเสียงงงๆว่าตกลงเนเน่รอยัลดีจริงหรือแค่คนเห่อกันไปเองเพราะเจ้าตัวดูมาแล้วทั้งรอบออดิชั่นทั้งรอบคัดตัวก็ยอมรับว่าเก่งแต่ไม่คิดว่าเก่งที่สุดในรายการแล้วทำไมยังไม่ทันขึ้นเวทีแสดงสุดเลยคนถึงพากันฟันธงว่าเด็กคนนี้จะเป็นแชมป์กระทู้เดียวเท่านั้นแหละฮะคอมเมนต์ไหลเข้ามาเป็นร้อยแบ่งเป็น2ขั้วชัดเจนขั้วหนึ่งคือคนวงการร็อกที่ยกเป็นเทพอีกขั้วหนึ่งคือคนที่ลุกขึ้นมาแย้งแบบมีชั้นเชิงมีทั้งนักดนตรีอาชีพ23ปีที่มาไล่จับผิดนิ้วทีละโน้ตมีทั้งคนที่บอกว่าที่ดังเพราะอัลกอริทึมไม่ใช่เพราะฝีมือและมีคอมเมนต์หนึ่งที่แรงที่สุดในกระทู้พิมพ์สั้นๆแค่บรรทัดเดียวแต่ทำเอาทั้งกระทู้เงียบไปพักใหญ่คอมเมนต์ที่ว่านี้มาจากคนใช้ชื่อว่า Odd Base 5235 ครับตอนแรกเขาคอมเมนต์แบบสุภาพบอกว่าเด็กไทยตัวเล็กๆเล่นเพลงร็อกที่คนอื่นแต่งไว้ก็เก่งอยู่หรอกแต่วง Bird and Byron ที่เล่นเพลงที่ตัวเองแต่งเองมีความรู้สึกจริงมีเคมีเข้ากันจริงอันนั้นน่าประทับใจกว่าเยอะพอมีคนเข้ามาเถียงทางฝั่งของตัว Odd Base 5235 เองเนี่ยก็พิมพ์กลับมาอีกบรรทัดเดียวความว่าไม่ว่าใครในคอมเมนต์นี้จะบอกคุณยังไงเหตุผลจริงๆก็คือเพราะเธอเป็นเด็กสาวผิวสีจบไม่มีคำอธิบายไม่มีข้อมูลประกอบวิตายผมอ่านแล้วต้องอ่านซ้ำ2 รอบนะฮะเพราะคอมเมนต์นี้มันไม่ได้เถียงเรื่องดนตรีเลยสักคำมันข้ามไปโจมตีคนโหวตแทนว่าคนที่เชียร์เนเน่ไม่ได้เชียร์เพราะเสียงหรือเพราะนิ้วแต่เชียร์เพราะอยากรู้สึกดีกับตัวเองที่ได้สนับสนุนเด็กเอเชียตัวเล็กๆจากประเทศไกลๆพูดง่ายๆก็คือหาว่ากระแสทั้งหมดเป็นการสงสารไม่ใช่การชื่นชมแล้วที่เขาลากเบิร์ดแอนด์ไบรอนขึ้นมาเทียบมันไม่ใช่การสุ่มหยิบวงมามั่วๆนะครับคุณผู้ชมจำได้ไหมฮะว่าคืนที่ฮาวิแมนเดลประกาศชื่อคนผ่านเข้ารอบแสดงสดในทีมตัวเองมี4ชื่อแล้ว2ใน4นั้นคือเนเน่กับเบิร์ดแอนด์ไบรอนพอดีเป๊ก2วงนี้เลยกลายเป็นคู่เปรียบเทียบโดยธรรมชาติวงนี้เป็น2หนุ่มจากแถบโคลัมบัสรัฐโอไฮโอย้ายไปปักหลักที่แนชวิลล์คนหนึ่งเคยทำงานร้านเบอร์เกอร์อีกคนบูรณะตู้เพลงเก่าเพลงที่เอามาเล่นทั้งรอบออดิชั่นและรอบคัดตัวเป็นเพลงที่แต่งเองล้วนๆตรรกะของคนที่ยกเรื่องเพลงแต่งเองขึ้นมากดเพลงคัฟเวอร์เนี่ยมันมีที่มาอยู่ในโลกดนตรีฝรั่งจริงๆนะฮะเขามองว่าคนเล่นคัฟเวอร์คือคนเดินตามรอยเท้าที่คนอื่นเหยียบไว้แล้วส่วนคนแต่งเพลงเองคือคนเดินบนดินที่ยังไม่มีรอยเท้าสิ่งที่คุณเห็นบนเวทีจากคนคัฟเวอร์ต่อให้ทำได้เนียนแค่ไหนมันคือทักษะการเล่นไม่ใช่ทักษะการสร้างคือมันเป็นคนละวิชากันเลยแต่พอเอามาวางบนเวทีนี้จริงๆตรรกะนี้มันสะดุดตรง1จุดรายการนี้ไม่ได้ตัดสินกันด้วยเกณฑ์ว่าใครสร้างสรรค์กว่ามันตัดสินด้วยปุ่มโหวตของคนดูที่บ้านคนดูที่บ้านกดปุ่มตอน20:30วันอังคารเขาไม่ได้เปิดสมุดจดว่าใครแต่งเองใครไม่ได้แต่งเขากดให้คนที่เพิ่งทำให้เขาขนลุกไปเมื่อนาทีที่แล้วคนละเรื่องกันเลยฮะและในกระทู้เดียวกันนั้นก็มีคนสวนตรงๆด้วยคนใช้ชื่อ majestic_chain 9261บอกว่าเธอไม่ได้ดีที่สุดสำหรับคุณตามรสนิยมแนวเพลงของคุณและอคติอื่นๆของคุณแต่ถ้าพูดกันด้วยฝีมือล้วนๆให้ไปดูในคอมเมนต์เลยเรื่องที่คนพูดถึงมากที่สุดคือไลน์เบสของเพลง Hysteria มันโหดขนาดไหนและเธอเล่นได้เป๊ะพร้อมร้องเป๊ะไปด้วยไม่ใช่จับคอร์ดนะเล่นทีละตัวโน้ตและเขาก็ปิดท้ายว่าขนาดนักร้องนำที่เล่นกีตาร์นำของวง Muse เองยังไม่ทำแบบนั้นเลยเอาล่ะต่อครับเพราะพอพูดถึงฝีมือก็มีอีกคนที่มาแรงกว่านั้นเยอะคนนี้ใช้ชื่อว่า The Jimmy Chengaแนะนำตัวว่าเป็นนักดนตรีรับจ้างอัดเสียงมา23ปีทำช่อง YouTube เองมีคนติดตาม122,000 คนทำ backing track ให้คนเอาไปเล่นซ้อมกันเขาเปิดหมัดแรกด้วยการถามหาลิงก์เลยนะฮะทำนองว่าที่บอกว่ามีผู้เชี่ยวชาญกีตาร์ออกมาชมว่าเธออยู่ระดับสูงสุดขอลิงก์หน่อยได้ไหมอยากดูจริงๆว่าเขาสรุปแบบนั้นมาได้ยังไงแล้วเขาก็ไล่ทีละข้อบอกว่าเทียบกับอายุแล้วถือว่าใช้ได้แน่นอนแต่ห่างจากคำว่าระดับสูงสุดอยู่มากท่อนโซโล่สดของเธอมีโน้ตที่พลาดและโน้ตที่ไม่ดังซึ่งอาจมาจากความตื่นเต้นหรือพลาดจริงก็ได้และที่สำคัญคือเธอโซโล่ด้วยสเกลไมเนอร์เพนทาทอนิกอย่างเดียวซึ่งเป็นสเกลแรกที่คนหัดกีตาร์ทุกคนได้เรียนเพราะง่ายที่สุดแล้วก็ยังบอกอีกว่านอกจากนั้นก็เล่นแต่เพลงคนอื่นซึ่งเป็นอีกอย่างที่มือใหม่ถึงระดับกลางต้นๆชอบทำกันระดับสูงสุดในความหมายของเขาคือต้องเล่นเลกาโตติกต้องกวาดโคดแตกและต้องแต่งท่อนกีตาร์ของตัวเองด้วยเทคนิคพวกนี้ซึ่งเธอไม่ได้ทำโอ้โหหนักนะฮะแต่เขาก็ทิ้งท้ายไว้ว่าไม่ได้จะลดค่าใครแค่มองแบบติดดินตามความเป็นจริงทีนี้มันหักล้างคำชมเรื่องทักษะระดับท็อป 1-2% ที่คนชื่อ Big Blue Fan NC พูดไว้จริงไหมผมมองว่า2คนนี้ไม่ได้เถียงเรื่องเดียวกันเลยครับคือคำชมของฝั่ง Big Blue Fan NC เขาไม่ได้ชมว่าเนเน่ประดิษฐ์ท่อนกีตาร์ได้ล้ำเขาชมว่าการเล่นกีตาร์ยากๆพร้อมกับร้องให้ดีไปด้วยพร้อมกันเนี่ยเป็นทักษะที่หายากมากในหมู่กีตาร์นำนั่นคือทักษะทำ2อย่างพร้อมกัน
ส่วนเกณฑ์ของนักดนตรีรับจ้างคนนั้นเขาวัดที่ความลึกของคลังสเกลกับความสร้างสรรค์ในการแต่งท่อนใหม่ซึ่งเป็นคนละแกนกันเลยฮะเปรียบให้เห็นภาพนะครับคนหนึ่งชมว่าแม่ค้าคนนี้ทอดไข่ดาวไปด้วยทอนตังไปด้วยรับออเดอร์ไปด้วยไม่พลาดสักอย่างอีกคนบอกว่าเมนูในร้านมีอยู่5อย่างเองยังไม่คิดสูตรใหม่เลยทั้งสองคนพูดถูกทั้งคู่ครับแต่มันคนละเรื่องแล้วจุดที่เถียงกันจริงๆอยู่ตรงไหนอยู่ตรงคำว่าระดับสูงสุดนี่แหละเพราะฝั่งชมเป็นฝ่ายพูดคำนี้ออกมาก่อนแล้วนักดนตรีรับจ้างเขาก็จับตรงนั้นแหละมาเขย่าคุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะถ้าคำชมหยุดอยู่แค่ว่าเด็ก16ทำ2อย่างพร้อมกันได้ดีมากคงไม่มีใครมาเถียงแต่พอเติมคำว่าสูงสุดเข้าไปมันเลยเปิดประตูให้คนที่รู้ลึกกว่าเดินเข้ามาชี้ทีละจุดเรื่องไลน์เบสเพลง Hysteria ที่คนยกกันเนี่ยนักดนตรีรับจ้างคนนั้นไม่ได้แตะเลยสักคำนะฮะเขาไปจับที่ท่อนโซโล่สดต่างหากซึ่งเป็นคนละท่อนกันไลน์เบสนั้นคือการเล่นตามที่มีอยู่ให้เป๊ะส่วนโซโล่สดคือการคิดสดๆนะตอนนั้นเพราะฉะนั้นคำวิจารณ์นี้ไม่ได้ล้มคำชมเรื่อง Hysteria แต่มันไปตั้งคำถามกับอนาคตมากกว่าว่าถ้าวันหนึ่งเด็กคนนี้ต้องเขียนท่อนกีตาร์ของตัวเองในเพลงของตัวเองคลังเครื่องมือที่มีอยู่จะพอไหมอันนี้เป็นคำถามที่ยุติธรรมนะและเป็นคำถามที่จะได้คำตอบในอีก 2-3 ปีข้างหน้าไม่ใช่คืนวันอังคารที่ 25แต่มีอีกฝั่งที่เถียงคนละแนวเลยบอกว่าจะเก่งแค่ไหนก็ไม่เกี่ยวเพราะระบบมันไม่เอื้อตั้งแต่ต้นคนใช้ชื่อ Ecstatic Turn 5709 อธิบายไว้ละเอียดมากเขาบอกว่าคำตอบง่ายมากเธอดังเพราะแฟนคลับไทยช่วยกันดันยอดวิวและเดี๋ยวนี้การดังไวมันสำคัญกว่าฝีมือจริงพอใครดังปุ๊บช่องรีแอคชั่นทุกช่องก็แห่ตามกระแสเพราะมันได้ยอดวิวมันเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่แล้วเขาก็อธิบายกลไกให้ฟังต่อว่าอัลกอริทึมมันไม่รู้จักหรอกว่าอะไรคือพรสวรรค์มันแค่ทดสอบทุกคลิปกับคนสุ่มๆถ้า 3-4 วันแรกไม่เจอกลุ่มคนดูที่ใช่มันก็หยุดดันแต่ถ้ามีคนดูตั้งต้นเยอะมันจะดันต่อและยิงเป้าแม่นขึ้นเรื่อยๆส่วนช่องรีแอคชั่นก็ไม่ได้เลือกคลิปจากฝีมือเขาเลือกจากคำขอกับยอดวิวแล้วเขาก็ยก2ชื่อขึ้นมาเป็นตัวอย่างปุตรีอาริยานีจากอินโดนีเซียกับกาเบรียลเฮนริเก้จากบราซิลทั้งคู่มีคนทั้งประเทศหนุนหลังดังสนั่นทั้งคู่แต่ไม่ได้แชมป์สักคนแถมปีนั้นคนชนะคือโชสุนักซึ่งไม่ได้ไวรัลเท่าด้วยซ้ำและเขาย้ำว่าปุตรีก็ร้องไปเล่นเปียโนไปซึ่งไม่ได้ง่ายกว่าเล่นกีตาร์ไปร้องไปเลยยิ่งเป็นคนตาบอดด้วยและตอนนั้นอายุ17ไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่ส่วนอีกคนใช้ชื่อ Mystic Girl 016 เติมสถิติเข้ามาสั้นๆว่า2 ปีติดกันแล้วที่คนชนะคือนักร้องริชาร์ดกับเจสสิก้าเพราะงั้นเขาไม่คิดว่าจะเป็น3 ปีติดตรวจสอบแล้วสถิติชุดนี้ตรงครับซีซั่นปี 2024 คนชนะคือริชาร์ดกูดออพาโรงเรียนที่ร้องเพลงเพราะส่วนซีซั่นถัดมาคือเจสสิก้าชานเชสนักร้องเหมือนกันและปีที่ปุตรีเข้าแข่งคนชนะคือโชสุนักของเอเรียนสตอยกาจริงตามที่ว่าไว้ส่วนปุตรีได้ที่4กาเบรียลตกตั้งแต่รอบรองไม่ถึงรอบชิงด้วยซ้ำทีนี้มาถึงจุดที่ผมอยากให้ฟังให้ชัดๆนะฮะเพราะคนใช้ชื่อ Snapback 46 พูดไว้ประโยคหนึ่งที่ตรงเป้ามากเขาบอกว่าเขาไม่แปลกใจหรอกถ้าเธอจะชนะแต่เขาไม่รู้ว่าคนที่เชียร์เธอสุดใจเนี่ยเป็นคนอเมริกันจริงๆสักกี่คนนั่นแหละครับหัวใจของทั้งกระทู้ตัวเลขยอดวิว200 กว่าล้านที่คนใช้ชื่อ Excellent Tour 2026 ยกมาอวดเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่จริงนะแต่มันเป็นตัวเลขคนละหน่วยกับคะแนนโหวตยอดวิวนับทั้งโลกยอดโหวตนับเฉพาะคนที่อยู่ในสหรัฐกับเปอร์โตริโกต่อให้คนไทย60 กว่าล้านคนดูคลิปคนละ10 รอบปุ่มโหวตก็ไม่ขยับสักหน่วยและนี่แหละคือกับดักที่ผมอยากตั้งชื่อให้มันว่ากับดักตัวเลขสวยเพราะยิ่งยอดวิวสูงทุกคนยิ่งมั่นใจก็ยิ่งรู้สึกว่าไม่ต้องกดก็ได้เดี๋ยวคนอื่นกดนี่คือสิ่งที่เกิดกับปุตรีเป๊ะๆทั้งอินโดนีเซียเชื่อว่าเธอชนะแน่ผลออกมาได้ที่4กาเบรียลก็แบบเดียวกันคนบราซิลแชร์กันทั้งประเทศแต่ประเทศบราซิลไม่มีสิทธิ์กดคืนวันอังคารที่25 สิงหาคม 2 ทุ่มตามเวลาฝั่งตะวันออกของอเมริกาตรงกับเช้าวันพุธที่26 7 โมงเช้าบ้านเราหน้าต่างโหวตปิดตอน6 โมงเย็นบ้านเราวันเดียวกันคนหนึ่งกดได้30 ครั้งแบ่งเป็น3 ช่องทางละ10ฐานคนไทยในอเมริกาทั้งประเทศมีราว 340,000 คนต่อให้กดครบทุกคนทุกช่องทางก็ยังเป็นแค่หยดน้ำในถังเมื่อเทียบกับคนดูรายการนี้ทั้งประเทศเพราะฉะนั้นคำถามจริงไม่ใช่คนไทยจะกดกันครบไหมแต่เป็นว่าคนอเมริกันที่ไม่รู้จักเธอมาก่อนจะยอมหยิบมือถือขึ้นมากดให้เด็กคนนี้กี่คนรวมความแล้วก็คือฝีมือเป็นเรื่องหนึ่งระบบนับคะแนนเป็นอีกเรื่องหนึ่งและ2 เรื่องนี้ไม่ได้เดินไปด้วยกันเสมอไปฮะแต่ที่ผมว่าน่าสนใจที่สุดในกระทู้นี้ไม่ใช่ฝั่งเชียร์ไม่ใช่ฝั่งค้านแต่เป็นฝั่งที่บอกว่าอย่าชนะเลยดีกว่าคนใช้ชื่อบอซ่าซิมซาริซึ่งเป็นสายร็อกสายเมทัลตัวจริงชมเนเน่ไว้ยาวเหยียดตลอดกระทู้ยกเป็นเทพเป็นอัจฉริยะแต่พอถึงตอนท้ายกลับพิมพ์ว่าเธอไม่จำเป็นต้องชนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอบนเวทีนี้ก็ไม่สำคัญแล้วจะเป็นซูเปอร์สตาร์ไหมคงไม่แต่จะเป็นนักดนตรีที่ตระเวนเล่นได้ไหมแน่นอนที่สุด
และเขาก็ปิดท้ายว่าเขาเกือบจะไม่อยากให้เธอชนะด้วยซ้ำเพราะกลัวว่าพวกผู้บริหารค่ายเพลงจะเข้ามาบิดตัวตนของเธอแล้วผลักไปในทางที่ไม่ใช่ตัวจริงของเธอในฐานะนักดนตรีอีกคนใช้ชื่อ One Importance 6061 พูดคล้ายกันเลยบอกว่าตามตรงเขาไม่อยากให้ชนะอยากให้ทำได้ดีในรายการเฉยๆแล้วเติบโตไปตามธรรมชาติดีกว่ากระโดดเข้าไปในวงการค่ายเพลงอเมริกันและเขาก็ทิ้งประโยคเด็ดไว้ตอบเจ้าของกระทู้ว่านี่มันรายการบันเทิงนะไม่ใช่งานสัมมนาวิชากีตาร์คุณผู้ชมฟังแล้วอาจงงว่าชนะแล้วมันไม่ดีตรงไหนผมอธิบายแบบบ้านๆนะฮะในระบบค่ายเพลงใหญ่พอเซ็นสัญญาแล้วเขามีเป้ายอดขายมีทีมการตลาดมีความคิดว่าเพลงแบบไหนจะขายได้ในตลาดอเมริกาแล้วเด็กที่โตมากับเพลงเมทัลหนักๆอาจถูกจับมาแต่งตัวใหม่ทำเพลงป๊อปที่ฟังง่ายขึ้นเพราะร็อกหนักๆมันตลาดแคบนี่คือสิ่งที่คนสายร็อกกลัวเขาไม่ได้กลัวว่าเด็กจะไม่ดังเขากลัวว่าเด็กจะดังในแบบที่ไม่ใช่ตัวเองส่วนอีกมุมที่ผมชอบมากมาจาก Big Blue Fan NC คนเดิมที่พูดเรื่องทักษะหายากนั่นแหละเขาบอกตรงๆว่าการชนะรายการนี้อาจจะฉุดเธอไว้ด้วยซ้ำแต่เงินเดือนละไม่กี่พันดอลลาร์ในเมืองไทยเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตทั้งครอบครัวได้เลยลองคิดตามนะฮะ 2,000 ดอลลาร์ต่อเดือนคิดที่33 บาทต่อดอลลาร์ก็ราว 66,000 บาทต่อเดือนค่าแรงขั้นต่ำที่ภูเก็ตวันละ400 บาททำครบเดือนได้ราว 12,000 บาทเท่ากับรายได้ก้อนนี้เท่ากับค่าแรง 5 คนรวมกันทุกเดือน ไม่ต้องรอเงินรางวัลก้อนโตไม่ต้องแขวนชีวิตไว้กับปุ่มโหวตของคนอเมริกันแล้วเงินรางวัลที่มัน1 ล้านดอลลาร์เนี่ยคุณผู้ชมรู้ไหมฮะว่าของจริงมันไม่ได้จ่ายเป็นก้อนรายการเขาแจ้งไว้ในตัวหนังสือเล็กๆท้ายจอว่าจ่ายเป็นเงินงวดตลอด40 ปีตกปีละ 25,000 ดอลลาร์ก่อนหักภาษีหรือจะเลือกรับเป็นเงินสดก้อนเดียวซึ่งมูลค่าปัจจุบันเหลือราว 300,000 ดอลลาร์ตีเป็นเงินไทยก็ราว9,900,000 บาทก่อนภาษีอีกนะฮะก็ต้องบอกว่า9 ล้านกว่าไม่ใช่น้อยนะครับแต่มันคนละเรื่องกับภาพ1 ล้านดอลลาร์ที่คนวาดไว้ในหัวแล้วที่ตะโกนกันว่า33 ล้านบาทล่ะอันนั้นคือถ้ารอครบ40 ปีฮะกว่าจะครบน้องเนเน่อายุ56แล้วทีนี้พอเอา3อย่างมาวางเรียงกันคนกลัวค่ายเพลงบิดตัวตนคนบอกว่าเงินเดือนละไม่กี่พันก็พอกับตัวเลขรางวัลจริงที่เล็กกว่าที่โฆษณามันได้ข้อสรุปเดียวกันหมดเลยนะฮะว่ารายการนี้สำหรับเนเน่มันไม่ใช่เส้นชัยมันคือป้ายบอกทางและมีคนพูดไว้ตรงที่สุดแล้วคนใช้ชื่อ Cypherpunk ที่ตามดูคลิปเปิดหมวกของเนเน่มา 2-3 ปีบอกว่าเธอได้พื้นที่สื่อที่ต้องการไปแล้วไม่ว่าจะทำเพลงของตัวเองหรือได้โอกาสเล่นเวทีใหญ่ขึ้นหรือกลับไปเปิดหมวกที่บ้านเหมือนเดิมเธอก็ไม่ตันไรหรอกไม่ว่าจะผ่านรอบหน้าหรือไม่ผ่านแล้วเขาก็เติมว่าไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าเธอกับครอบครัวทำงานหนักมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆส่วนคนแค่ชื่อเอจาทูเติมภูมิหลังให้คนที่เพิ่งรู้จักฟังว่าก่อนเธอมารายการนี้แฟนคลับส่วนใหญ่เป็นคนต่างชาติเพราะคนไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยฟังร็อกแถมเพลงที่เธอเล่นเป็นภาษาอังกฤษหมดเธอเปิดหมวกที่ตลาดนาคาที่ภูเก็ตตั้งแต่9 ขวบแล้วเมทัลลิก้าก็เคยกดไลค์และคอมเมนต์ในคลิปสั้นของเธอมาตั้งแต่ปี 2023 นานก่อนที่พวกเราจะรู้จักชื่อนี้กันเสียอีกเส้นทางมันเรียงกันสวยมากนะครับเปิดหมวกข้างถนนที่9 ขวบต่อด้วยคลิปในช่องแฟนคลับวงโอโซนที่ถ่ายกันแบบบ้านๆในตลาดนัดไม่มีไฟเวทีไม่มีทีมงานแล้ววันหนึ่งวงระดับตำนานก็เลื่อนมาเจอพอถึงวัย16ก็ยืนอยู่บนเวทีที่คนทั้งอเมริกาดูมันไม่ใช่เส้นทางที่ใครวางแผนให้ได้ฮะคำถามที่เหลืออยู่ตอนนี้เหลือแค่ข้อเดียวจริงๆถ้าถึงเช้าวันพุธที่26น้องเนเน่เล่นเต็มที่แล้วคนดูในฮอลล์ลุกยืนกันทั้งห้องกรรมการชมจนหมดคำแต่พอถึงเช้าวันถัดมาชื่อไม่อยู่ใน4 คนที่ผ่านคุณผู้ชมจะสรุปว่าเด็กคนนี้ไม่เก่งพอหรือจะสรุปว่าปุ่มโหวตมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้นับคนแบบเรา